ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณกำลังยืนอยู่บนลู่วิ่งในยิมเสียงหัวใจเต้นโครมครามเสื้อผ้าเปียกโชกไปด้วยเหงื่อจนแทบจะบิดออกมาเป็นน้ำได้คุณรู้สึกเหนื่อยแทบขาดใจและคิดในใจว่าวันนี้แหละไขมันในพุงต้องหายไปเยอะแน่ๆแต่พอเวลาผ่านไปเป็นเดือนคุณกลับมาส่องกระจกอีกครั้งผลลัพธ์กลับทำให้หน้าตกใจเพราะนอกจากพุงจะไม่ยุบลงแล้วน้ำหนักยังนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับและมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณไม่มีวินัยแต่มันกำลังบอกว่าร่างกายของคุณกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างดีเยี่ยมเกินไปต่างหากครับวันนี้เราจะมาค่อยๆไขรหัสกันว่าทำไมเครื่องจักรที่ชื่อว่าร่างกายมนุษย์ถึงไม่ได้ทำงานเป็นสมการคณิตศาสตร์แบบลบเลขง่ายๆอย่างที่พวกเราเคยเข้าใจกันปกติแล้วเรามักจะได้ยินคำว่าแคลอรี่เข้าเท่ากับแคลอรี่ออกใช่ไหมครับฟังดูเหมือนการถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารยิ่งเราถอนออกมากเท่าไหร่เงินในบัญชีหรือไขมันสะสมก็ควรจะลดลงมากเท่านั้นแต่ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพยุคใหม่ร่างกายเราไม่ได้มีสมองเป็นเครื่องคิดเลขครับแต่มันมีสมองเป็นผู้จัดการงบประมาณที่ขี้เหนียวที่สุดในโลกสมมุติว่าร่างกายของคุณคือบริษัทหนึ่งแห่งไขมันสะสมคือเงินสำรองในคลังและการออกกำลังกายคือโปรเจกต์พิเศษที่ต้องใช้เงินมหาศาลเมื่อคุณเริ่มออกกำลังกายหนักๆผู้จัดการงบประมาณในสมองจะเริ่มสังเกตเห็นว่าตอนนี้เรากำลังจ่ายเงินออกไปเยอะผิดปกตินะถ้าเรายังจ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆเงินสำรองในคลังหรือไขมันอาจจะหมดลงและนั่นหมายถึงอันตรายต่อการอยู่รอดของร่างกายนั่นเองครับสิ่งที่ร่างกายทำก็คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าการปรับตัวของระบบเผาผลาญหรือ metabolic adaptation ครับแทนที่ร่างกายจะยอมปล่อยให้คุณเผาพลังงานทิ้งไปเรื่อยๆตามใจชอบมันจะเริ่มสั่งการให้ระบบอื่นๆในร่างกายทำงานช้าลงหรือประหยัดพลังงานมากขึ้นเพื่อมาชดเชยส่วนที่เสียไปเปรียบเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่พอแบตเตอรี่เริ่มลดลงถึงจุดหนึ่งมันจะลดความสว่างหน้าจอลงและปิดแอปพลิเคชันเบื้องหลังเพื่อให้แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ใช้ได้นานที่สุดครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่โหมออกกำลังกายหนักๆในช่วงเช้าพอตกบ่ายจะรู้สึกเพลียจนแทบไม่อยากขยับตัวหรือที่แย่กว่านั้นก็คือร่างกายจะแอบลดการทำงานของระบบที่ดูเหมือนไม่จำเป็นในตอนนั้นออกไปเช่นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเบื้องต้นหรือระบบฮอร์โมนบางอย่างเพื่อเอาพลังงานไปถมให้กับการออกกำลังกายที่คุณบังคับมันทำนั่นเองครับนอกจากเรื่องงบประมาณแล้วอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่เป็นกำแพงกั้นเราไว้ก็คือเรื่องของเหงื่อครับหลายคนเชื่อว่ายิ่งเหงื่อออกมากเท่าไหร่ไขมันยิ่งถูกรีดออกมามากเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงเหงื่อคือระบบระบายความร้อนของร่างกายครับเหมือนหม้อน้ำรถยนต์ที่ทำงานหนักเมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดการที่เหงื่อออกเยอะบอกแค่ร่างกายคุณกำลังพยายามรักษาอุณหภูมิไม่ให้สูงเกินไปแต่มันไม่ได้การันตีเลยว่าไขมันกำลังถูกเผาผลาญในสัดส่วนที่มากขึ้นความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าร่างกายเรามีการจำกัดเพดานการใช้พลังงานรวมต่อวันครับหมายความว่าถ้าคุณออกกำลังกายเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่งร่างกายจะเริ่มตัดงบประมาณส่วนอื่นอย่างรุนแรงจนทำให้พลังงานรวมที่คุณใช้ทั้งวันแทบจะไม่ต่างจากวันที่คุณออกกำลังกายปานกลางเลยนี่คือกลไกการเอาตัวรอดที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งในตอนนั้นใครที่เผาผลาญไขมันทิ้งได้ง่ายๆคือคนที่จะไม่รอดชีวิตในยามที่อาหารขาดแคลนครับดังนั้นการที่เรายิ่งพยายามอัดการออกกำลังกายให้หนักขึ้นเรื่อยๆโดยไม่เข้าใจกลไกนี้จึงเปรียบเหมือนการพยายามเหยียบคันเร่งรถยนต์ในขณะที่น้ำมันใกล้หมดแล้วรถก็มีระบบอัจฉริยะที่คอยดึงเบรกมือเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันหมดกลางทางผลที่ได้จึงมีแต่ความล้าความเครียดและความว่างเปล่าบนตาช่างการที่ร่างกายมองว่าการออกกำลังกายหนักๆเป็นภัยคุกคามเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามใหม่ครับว่าถ้าการกดดันร่างกายด้วยความเหนื่อยหอบไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้วสวิตช์ตัวจริงที่ใช้สั่งการให้ร่างกายยอมคายไขมันออกมาแบบเต็มใจนั้นซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในวันที่เราไม่ได้ไปยิมแต่เราขยับตัวไปมาทั้งวันกับวันที่เราวิ่งจนแทบสลบแล้วนอนนิ่งอยู่บนโซฟาแบบไหนที่ส่งผลดีต่อไขมันในระยะยาวมากกว่ากันครับเมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าร่างกายไม่ใช่เครื่องคิดเลขที่ลบเลขตรงไปตรงมาแต่เป็นผู้จัดการงบประมาณที่จู้จี้จุกจิกสิ่งที่ตามมาคือคำถามสำคัญครับว่าแล้วพลังงานส่วนใหญ่ที่เราใช้ไปในแต่ละวันมันหายไปกับอะไรกันแน่ถ้าไม่ใช่การวิ่งบนสายพานจนเหงื่อท่วม
ลองนึกถึงภาพวงกลมขนาดใหญ่ที่แทนพลังงานทั้งหมดที่คุณใช้ใน1 วันครับเชื่อไหมครับว่าการออกกำลังกายแบบตั้งใจหรือการเข้ายิมที่คุณทุ่มเทลงไปนั้นโดยเฉลี่ยแล้วมันกินพื้นที่ในวงกลมนี้เพียงแค่ 5-10% เท่านั้นเองครับฟังดูน่าท้อใจใช่ไหมครับแต่นี่คือความจริงทางชีวภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ของวงกลมนั้นประมาณ 70% ถูกใช้ไปกับสิ่งที่เรียกว่าอัตราการเผาผลาญพื้นฐานหรือการแค่หายใจเฉยๆให้หัวใจเต้นและสมองทำงานส่วนอีก 10% ใช้ไปกับการย่อยอาหารที่กินเข้าไปแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือพื้นที่ที่เหลือครับซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 15-30% พลังงานส่วนนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า need หรือพลังงานจากกิจกรรมที่ไม่ใช่การออกกำลังกายครับมันคือพลังงานที่คุณใช้ตอนเดินไปหยิบน้ำตอนยืนคุยกับเพื่อนล้างจานหรือแม้แต่ตอนที่คุณนั่งเขย่าขาแรงๆพลังงานส่วนนี้แหละครับคือสวิตช์ลับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปอย่างน่าเสียดายความลับของพลังงานที่มองไม่เห็นนี้ทำงานเหมือนกับก๊อกน้ำที่เปิดทิ้งไว้เอื่อยๆตลอดทั้งวันครับแม้มันจะดูไม่รุนแรงเหมือนน้ำป่าไหลหลากตอนคุณวิ่งสปีด15 นาทีแต่น้ำที่หยดลงมาทั้งวันย่อมมีปริมาณมากกว่าน้ำที่สาดโครมเดียวแล้วจบไปปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อเราโหมออกกำลังกายหนักเกินไปจนร่างกายล้าอย่างหนักร่างกายจะแอบไปปิดก๊อกน้ำนี้ตัวนี้ลงโดยที่คุณไม่รู้ตัวลองสังเกตตัวเองดูนะครับวันไหนที่คุณไปเข้าคลาสเต้นหนักๆหรือวิ่งยาวๆหลายกิโลเมตรพอคุณกลับมาถึงบ้านคุณมักจะนั่งแช่อยู่บนโซฟาได้นานขึ้นคุณอาจจะเลือกขึ้นลิฟต์แทนการเดินขึ้นบันไดเพียงแค่ไม่กี่ชั้นหรือแม้แต่การขยับตัวเล็กๆน้อยๆระหว่างวันก็ลดลงพฤติกรรมชดเชยนี่เองที่ทำให้พลังงานรวมที่คุณเผาผลาญทั้งวันแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยหรือบางคนอาจจะใช้พลังงานรวมลดลงด้วยซ้ำแม้จะเพิ่งออกจากยิมมาก็ตามนอกจากนี้ยังมีเรื่องของฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเข้ามาเกี่ยวข้องครับเมื่อเรากดดันร่างกายด้วยการออกกำลังกายที่หนักและนานเกินไปโดยที่ร่างกายไม่พร้อมร่างกายจะมองว่านี่คือความเครียดระดับวิกฤตคอร์ติซอลจะพุ่งสูงขึ้นและหน้าที่หลักของมันคือการสั่งให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันเอาไว้ให้แน่นที่สุดเพื่อเป็นพลังงานสำรองยามฉุกเฉินยิ่งคุณพยายามวิ่งเพื่อหนีไขมันคอร์ติซอลก็ยิ่งสั่งให้ร่างกายกอดไขมันไว้แน่นขึ้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการเดินหรือการเคลื่อนไหวเบาๆถึงดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ดูไม่สมเหตุสมผลแต่กลับได้ผลอย่างน่าประหลาดใจครับการเดินด้วยความเร็วปานกลางไม่ได้ทำให้ร่างกายรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามฮอร์โมนความเครียดจึงไม่พุ่งสูงร่างกายจึงยอมเปิดประตูให้ระบบเผาผลาญไขมันทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติมากกว่าการไปกดดันตัวเองในโซนที่เหนื่อยหอบจนพูดไม่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนการขับรถครับการออกกำลังกายหนักๆเหมือนการเบิ้ลเครื่องยนต์แรงๆตอนรถติดมันเสียงดังควันเยอะและกินน้ำมันหวบภาพในระยะเวลาสั้นๆแต่การมีนีดสูงๆหรือการขยับตัวทั้งวันเหมือนการขับรถทางไกลด้วยความเร็วคงที่แม้จะดูไม่หวือหวาแต่เมื่อจบวันคุณจะพบว่าคุณใช้น้ำมันหรือเผาผลาญพลังงานไปได้มากกว่าการเบิ้ลเครื่องอยู่กับที่หลายเท่าตัวนะครับการเปลี่ยนมุมมองจากการมองแค่เหงื่อและการเผาผลาญใน1 ชั่วโมงมาการรักษาระดับการเคลื่อนไหวตลอด24 ชั่วโมงคือหัวใจสำคัญของการไขรหัสระบบเผาผลาญครับแต่มันยังมีอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ซ่อนอยู่ในกล้ามเนื้อของเราซึ่งเปรียบเสมือนเตาเผาที่ทำงานแม้ในยามที่เราหลับและถ้าเราไม่รู้จักวิธีอุ่นเตานี้ให้ถูกวิธีความพยายามทั้งหมดอาจจะสูญเปล่าได้เช่นกันคุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเพื่อนบางคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยออกกำลังกายหนักหนาอะไรแต่กลับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนและดูมีรูปร่างที่เฟิร์มกระชับอยู่ตลอดเวลาอะไรคือความแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์ของเขาและเครื่องยนต์ของเราในระดับเซลล์กันแน่เราเดินทางมาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของปริศนานี้กันแล้วนะครับหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องงบประมาณที่จำกัดของร่างกายและพลังงานที่แอบซ่อนอยู่อย่างนีดไปแล้วคำถามที่หลายคนยังคาใจคือแล้วเราจะทำยังไงให้ร่างกายยอมเปิดสวิตช์เผาไขมันให้เราอย่างเต็มใจโดยที่ไม่ต้องไปฝืนสู้กับกลไกการเอาตัวรอดของมันลองนึกภาพว่าร่างกายของคุณคือบ้านหลังหนึ่งครับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหนักๆเหมือนการพยายามกวาดบ้านครั้งใหญ่เพียงสัปดาห์ละครั้งแม้มันจะดูสะอาดขึ้นทันตาเห็นในตอนนั้นแต่มันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีขยะเกิดขึ้นตลอดเวลา
สิ่งที่จะเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้สะอาดอย่างยั่งยืนจริงๆ คือการติดตั้งเครื่องทำลายขยะอัตโนมัติไว้ในบ้านครับ และในร่างกายของเรา เครื่องจักรเครื่องนั้นก็คือกล้ามเนื้อนั่นเอง กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับ แม้ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับฝันดี หรือนั่งอ่านหนังสือเฉยๆ เซลล์กล้ามเนื้อก็ยังต้องใช้พลังงานมหาศาลในการคงสภาพตัวเองไว้ เมื่อเทียบกับเซลล์ไขมันที่อยู่นิ่งๆ เพื่อสะสมพลังงานเพียงอย่างเดียว นี่คือเหตุผลที่เพื่อนบางคนดูเหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เพราะเขามีเตาเผาขนาดใหญ่กว่าเรานั่นเองครับ ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่คือ หลายคนกลัวการเล่นเวทหรือการฝึกแรงต้าน เพราะกลัวว่าตัวจะใหญ่หรือดูบึกบึนเกินไป แต่ในความเป็นจริงการสร้างกล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อย กลับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในการลดไขมันครับ เพราะมันคือการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐาน หรือที่เรียกว่า BMR ให้สูงขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ของคุณใหญ่ขึ้น คุณก็สามารถเผาผลาญน้ำมันได้มากกว่าเดิม แม้จะขับด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่นอกจากเรื่องขนาดของเตาเผาแล้ว อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความยืดหยุ่นของระบบเผาผลาญครับ ในทางวิทยาศาสตร์ เราพบว่าร่างกายของบางคนตกอยู่ในสภาวะที่เผาไขมันไม่เป็น ร่างกายกลุ่มนี้จะคุ้นชินกับการใช้แต่น้ำตาลหรือแป้งเป็นพลังงานหลัก พอแป้งหมดก็โหยหาอยากกินเพิ่มทันที ไม่ยอมไปแตะต้องคลังสำรองที่เป็นไขมันเลย การจะฝึกให้ร่างกายกลับมาเป็นเครื่องจักรที่เผาผลาญได้ทั้งสองระบบ หรือเผาไขมันเก่งขึ้น เราต้องเลิกกดดันร่างกายด้วยความเครียดที่มากเกินไปครับ การออกกำลังกายที่หนักพอดีสลับกับการพักผ่อนที่เพียงพอคือกุญแจสำคัญ เพราะกระบวนการสลายไขมันจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่คุณอยู่บนลู่วิ่งนะครับ แต่มันเกิดขึ้นตอนที่คุณกำลังนอนหลับอย่างมีคุณภาพต่างหาก ในช่วงที่คุณนอนหลับร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และนี่คือช่วงเวลาทองที่ร่างกายจะดึงไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงานหลักในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้ ถ้าคุณโหมออกกำลังกายหนักแต่ไม่ยอมนอน ร่างกายจะยิ่งเครียด คอร์ติซอลจะยิ่งสูง และสวิตช์เผาไขมันจะถูกปิดตายทันทีเพื่อความปลอดภัยของระบบ สรุปใจความสำคัญของการไขรหัสครั้งนี้ก็คือ การลดไขมันไม่ใช่สงครามที่คุณต้องไปรบกับร่างกายครับ แต่คือการเจรจา แทนที่จะบังคับมันด้วยความเหนื่อยหอบ ลองเปลี่ยนมาเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มขนาดเตาเผา เพิ่มการขยับตัวเล็กๆน้อยๆในระหว่างวันเพื่อเปิดก๊อกพลังงานนีทและให้ความสำคัญกับการนอนเพื่อปล่อยให้ระบบอัตโนมัติทำงานของมันเองอย่างเต็มที่ เมื่อคุณเลิกมองว่าการออกกำลังกายคือบทลงโทษสำหรับอาหารที่กินเข้าไป แล้วเริ่มมองว่ามันคือการดูแลเครื่องจักรที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกอย่างร่างกายของคุณเอง เมื่อนั้นสวิตช์เผาผลาญที่คุณตามหามานานจะถูกเปิดใช้งานอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืนที่สุดครับ ถ้าคุณอยากค่อยๆเข้าใจร่างกายของตัวเองให้ลึกขึ้นไปด้วยกันแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีความสงสัยหรืออยากให้ผมลองแกะรอยเรื่องไหนในร่างกายเพิ่มอีก ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับ